โอ้มีวิดีโอเฮียนินลุงเลียไลลักสเตย์กันเห็นนะรูมตูร์เตะก่อนที่หลังดอนนะมั้งไอเฮียบิลดิ้งอันนี้ไลลักสเตย์จวนเฮียไลท์ทิ้งเฮียนี่เวกะลุงเลียลุงลอนะเอามามั้งจวนเฮดไลเฮเวลฮีจิปเปอร์สแตนอันนี้บอกว่าวางคานให้ไลลักสเตย์บุลาเฮียนินจิปเปอร์ดิ้งเพย์สู้อ่ะมั้งไลลักสเตย์ลุงเลยที่เฮียนให้กงกุยอ่านไม่อยากคานอันเนี้ยมั้งจิปเปอร์สแตนคานนี่บอกว่าจวนเฮดไลฮีอาลูชาวนาเนี่ยมอเตอร์ปนอาลูเทมอปาร์กิ้งค่ะเอามชัดตบบอกว่าลุดสินังหลายเฮียนินอันโซคานให้หลายเฮียนินปาร์กิ้งฮัลโหลตุกไม่เริ่มจังลุตุกไม่ค่ะเราเอามาเนี่ยให้หลายเฮียนให้มอเตอร์ด่าเทียจนเฮ็ดละมาพอเฮียนินด่าละด่าเทนัวบอกกันนี่นี่ฮานินกงกุยานนี่มาเสเฮ็ดหลายหันโซคานปาร์กิ้งฮัลโหลตุกค่ะเราเอามานี่เฮ้ยไลลักสเตย์โฮมสเตย์ที่ปอนินซูคานี่เฮ้ยลุงหลอนเฮาส์นัมเบอร์A15อันนี้มั้งเฮ็ดไลเฮียนินรีเซพชันเลยdining hall เวลเข้ามาอันเห็นรูมฮีจุงเอาออกมาเฮ็ดไลเฉาเฮียนเนี่ยรูมกันกัลงาลพดตั้งหนัวได้รีเซพชันเลยคิทเช่น dining well ที่ลำดอนเนี่ย CCTV ที่พอเห็นด่าเวกก็มั้งจวนให้ first floor คานินอันเห็นรูมเฮ็ดไลกงกาลูเฮียนเรานี่โดนตาให้รูมช่างค่ะอมเพย์เฮ็ดไลเฮียนิน deluxe true ดีเด้จวนกันเห็นนะฮี deluxe อันนี้เฮ็ดไลเฮียเนี่ยมั้งจวนเฮ็ดละมาแต่พอเฮียนินรูมค่ะอันเราเอามานี่ so ปฐุมไลเอามาจวนกันเห็นนะ deluxe room ฮีมันลุดชินโดนนี่ค่ะอันนี้เฮ็ดละมาเฮียนินให้ชุดแหลงเวลาเราเอามารูปชิมให้เดียงกันหลักวันงานพอตั้งคุมปนีเอามาหม้อจวนเฮ็ดลำตรังเฮียนินเพียงเฮ็ดไลเฮียนินไลลักสเตย์general instruction อังเตคาเราเอามาตัวนักการเขียนในฮีให้ deluxe with AC สังทุ่มมันฮีเนี่ยรูมดังช่างคาคีอามันขาที่เขียนออกมาจวนเฮ็ดไลเฮียนินฟริดจ์เราด่าช่วงเฮียนิงมาอมเราวะเฮ็ดไลโอเชียนพันจุกันเลยเนี่ยช่วยให้ฟริดจ์ช่วงเฮียนให้เตียงฮีบางไงเทเราตัวกันปอดหลักสักได้ไงบาลาฟอมเวลไม่จวนอารมณ์ฮีเอซีนี่บ้ากับคานินคุมปันนี่ออกมาให้เฮ็ดไรเห็นให้เมตันเราผ่าปกาซิงเกิลเบดปันนี่เราออกมาโมยครบไหมเฮ็ดไรเห็นซีลิงเห็นให้เชนเดเลียร์เราขายปกามอไวบ์คาติมอยลุตุกจนคุมฮีนี่จานากันเรียกตัวที่เห็นกันเสียมากันเห็นทีระอันเราเสียมดานอันเราเซตดานรอนตีหลังปะลกกังคุมเฮียนินตัวเวลเราด่าซาจนให้คุมการ์ตินะเฮียนินไซเทเบิลมาปลั๊กพอยน์ค่ะอมใช้บอกจนโซ่เฮดบอร์ดเตปอนเนี่ยมั้งคุมซอนที่อันมาเดรสซิมุดอันวมเร็วเพียนบอกจวนเฮ็ดลายไซเทเบิลบุลาปลั๊กเฮียนินเฮ็ดลายบุยทักเดียวปะครับจูเฮ็ดเทตัวโลมอสดไลซ์เตียงคันเฮ็ดไลน์ซ็อกเก็ตพอยน์ที่อลูตุกเทโลมอรอนช่วงเซล่ะลูกินบิ๊กคาฟอนจาร์ตอนนี้นะบ่อยทักอะไรสักจุดจนสดลำปอสกเตียงเจี๊ยคานินอัตราเซลบอกกมอคุมลายมีฮิจูอัตราเล็กทับถุงกมอให้ติคานอันปอดห้องเฮียนินยังมาอมสันหรือว่าสมูทเพี้ยนปกมอ
ส่วนเฮ็ดลำฮีหันหอยกวนเลยพดไตและเฮ็ดลายกันลงมาเฮียนอ๋อสีระเฮียนินให้คอฟฟี่เทเบิลและลงเจอร์มีฮัลโหลมารักเราอมบอกะมอยตบมอจวนให้มีจังหวะเฮียนิน AC ถ้าอมบอกะนี่ตัวนี้อันดาห้ำอินเวอร์เตอร์เฮียนดาถ้าตบบอกะให้เฮ็ดลายเฮียนให้ INV อินเวอร์เตอร์ตีเล่นเสียก็มอที่ข้านก็เรียนนำเราปอนฟอนชาร์จตัวข้านอินเวอร์เตอร์ในชาร์จที่โดนเท่าตีนั่นเนี่ยไลท์อินเวอร์เตอร์เรื่องว่าเปลี่ยนละมาข้านให้เทียนได้ให้จังไกตบส่วนเฮ็ดลายเฮียนินเราการเจปัดนี้เราอมปกะส่วนเฮ็ดละมาเฮียนินให้ทุกแห่งอมเละปกะเราการเปลี่ยนเนี่ยข้านหม้อส่วนเฮ็ดลายเฮียนิน study table อังเดียวคัสตูลเนี่ยเราได้ให้ผมเรามาจังแข่งกันทีหลังเพลงเนี่ยอ๋อมุนฮิซาวารูมฮิซาวาอันนวมตบส่วนตุยบอทลปัดนี้เห็นเราได้สะglass นาวปัดนี้เนี่ยจนให้ไลน์ให้ plug point ค่ะออกมาใช้บอกะจนพอโดนเลยอันน้อยจะวาร์เวลอ๋อเห็นจนนึกมาอมแล้ววะจนให้ไลน์ให้นิน wall fan อันดับบอก AC อมนัดสูงคันเห็นได้จนให้ไลน์ที่สิ่งเห็นเราขายบอกให้ไลน์ให้นินตุกเวอร์กำบัลกนี่ค่ะอมบอกมอก่อนค่ะสุดท้ายนี้ค่ะกงคุยค่ะอันนี้ค่ะรูมอันนี้รูม spaciousมาซาวมาจนเฮ็ดไรเฮียนินลูเพน่าออกมาเฮ็ดละมาเฮียน closet area อังเดวคานินเราอมตานี่ชักตบปะมอละมาเฮียนให้อัลเมราfix คันเราเสียมาให้ปลั๊กpoint เข้าอมเซลชัดตบจวนในเฮียนดาร์ทลังอมบกตาอมจวนช่วงเฮียนินโอเคนะเฮงก์เลมันเราได้จวน extra blanket อันดับบกจวน extra blanket เลตเวล extra blanket เลตเวลนี่จ้ะมันเราได้อมช่วงเฮียนจวนเฮงที่หันน้อยอ่ะพอคนที่น้องมาเฮงมาอมเราจวนเฮ็ดไลน์เอเรียอมเตะที่อาเซียนเริ่มต้นปะตีตกค่ะจวนเฮ็ดลำฮีบาร์รูมนี่เวทุงบาร์รูมกันเองนะบาร์รูมฮีอเลียนลุตุกเลวมาเซ่เดชเชลวมาตกมาso paket noเนี่ยนะออกมาสตูลบาร์รูมเราออกมาบาร์รูมสตูลจวนก็จะมาโซนที่ขายนะโคขายนะที่ค่ะเราอมปกะบาร์รูมชิมมาเฮียนินสาบอนให้มีอันที่ปัดหินเราด่ามั่วบางทีที่จะเก็บมานี่อันนี้ถ้าจนชาวร์ฮีแต่เฮียนอมปกะกิสร์เนี่ยด่าปกะมั่วตีลุงค่ะอมเทียจวนที่เฮียนคอมโมดอมมาลาบุลาเฮียนินเบสินค่ะอมมาหน่วยคนคูดัสบินเตนด่าปกะฮีเบสินบุลาดาร์สลังค่ะอมเละบอกตาข้าบาร์รูมจูนี่เดียวไม่อาเลียนแล้ววะเดชเชลล์บอกเวลจูนี่จวนกิจารอนนักให้ปอนะเฮียนินสวิตช์คันดาบอกนี่ว่าค่ะcloset area อังเดียวอินอาชันินติคันไอปาร์ดาเตเฮียนินได้ดังจู่อาลูเทบอกว่าจวนก็สวยไปประคัดจู่เฮ็ดไลเฮียนินดัสบินค่ะอมบอกอันนี้ค่ะเฮ็ดไลกันเข็นนะ deluxe room lilac stay จู่อันนี้home stay อันติดตักหน้ามาเซ room ช่างเข้ามาโฮเทลหลังเดียวคันนี้มาเจ้าหินกระเสีย home stay อย่างมาเนีย kitchen นะเราหารองอันนี้บอลเทอังเวลค่ะอันนี้จีเราโฮเทล setup เดียวมาเจ้านี่กระเสีย home stay ที่นั่นติดตักหน้าโม IG เวลาอันดาคานค่ะเฮ็ดไลรูมตูร์จูนี่อินห้วยลำปังกิเจนเต้ dining hall เด็กันติลังเละสวยๆตอนนี้เฮ็ดไลเฮียนินสวยตองคานี่ reception ออกมาเฮ้ยไลหิมreception desk ค่ะเราอันเวlilac stay welcome you ที่เดินเราตารมไลฮี lobby อังเร่งเดียวเขาตัวนู้นอินพอลตัวนู้นฮีอาเจงเว็บก็มั่วตาเฮียนฟิลเตอร์เต็มมาบาร์รูมเต็มเนี่ยจนเฮ็ดไลเฮียนิน
basin silna lo boka hetlai hianin dining area kha boka mo choi don jon hetlai hian chuk thak zel kha nga ya hetlam hi kitchen lai hi kitchen nia hei ei tur lo siam mek boka au tu nuin tui don na sa nghe kha kha alu sabzi tui don lutuk chuan hei pickle tui lutuk tak mai tur kha lo siam bok ani guest ta na ei tur mo tui via wang siam tu nu hian in a hne so shim boka kha ni ta a chuan hei dining area dining hall hi an chinila ti hian table kha lo in set up mo chuan hei zing ania breakfast te kan ei don ni hi puri sabzi thingpui le purun sen ana lam bel le mo Wi-Fi hi om boka free Wi-Fi speed po tha em a chuan phone network shim po a tha hetlai hun hi mo kan thlenna room bul che hi deluxe true ti om mo hei hi envele lokila ani tu ten min hon saka hei hian ani le dang ta ni zau tha em a ta hi chuanin hei khum kha king size bed lo mo lian pui mai chuan sir lama hianin coffee table le thutna kha om boka chuan hemi hi AC room ani boka are ta chuan hi sang hi zaro kha ani ve thunga hei chandelier te oma khum arrangement shim hei moi topa mo nung nen son hei hi deluxe true ania chuan hetlama hianin fridge te le wardrobe kha om ve boka chuan tla hian bathroom om nga la hei kan tilang thua ka nge details on kan sei ve lawang ti khan geyser le shower te mo kha lilac stay deluxe true room ani ve thunga ni dining hall bula hian hei room 101 oma hei kan enchin ve le loknon ni hei hi room 101 ani ve thunga non AC room ani mo chunga hei ceiling fan vir vuta ti hian an lakwa lange hei hi AC room ni lawa chuan man to ber ani a san khata sang hi zani ani hei TV te om telamo fridge te deluxe khanin TV kham tel velo tlat me aman to ber khania tinge mani chuan bathroom te en vele chinila khan hei bathroom poitle min thui phei deu mo commode basin chon he ta hianin shower le geyser kha om boka chuan het lam room sir le lama hian closet ang kha shanin zau pui me yom le bokamo chinang hei tikhan hei closet area kha shanin anei boka hei hi room 101 non AC room a chona man to ber ani ve ni slai sadar thalang boka room khat kan en leang room 102 hi en vele sinila hei hi zan khata cheng sang khan zariat man ani ve thunga mo khum pani oma double bed ania hei a room hi ate lo khop mai hei po hi ceiling fan vir vuta chuan hei side table thatak mai kha lom le boka drawer nen chuan hei an ti moi vel shim a bedroom shim mo heting light te hi da zel ta a chuan hetlama hianin bathroom oma nikhan basin te shower te geyser te kha om ve ka commode mo kha hetlai room 102
สังขัดเรียดมัน twin bed นะอันนี้สุดไลส่วน closet บกตาค่าอีรอนติลังเวลชิมนี่ลายเห็นนะ option ช่างขโมยรูมต่างเตกันเห็นนะบากอาคารไฟชิมารูมเวลฮีอันบลังเก็ตเตอันริไซเตฮีไฟเวกบกอันนี้โอ้คติซงค่าเฮดไลเล็กสเตย์ลุงลอนลุงเลียโฮมสเตย์กันเห็นนะรูมตูร์เตและรูมช่างตูร์เตปอนี่เบอร์เมย์มันช่างเตรอนตีลันเทจูนี่แหละตา